สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel น้ำฝนยิปซีเพจดวงดาวชีวิตความรักและขอบคุณท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้นะคะหนังสือเสียงเรื่องไฟละมุนเมื่อนักข่าวสาวต้องเกาะติดเพื่อทำข่าวภารกิจนายกรัฐมนตรีโดยมีท่านเลขารูปหล่อฝีปากกล้าคอยกั้นกลางทำให้หัวใจละลายเธอต้องพบกับปฏิบัติการเช่นไรติดตามอุ่นไอรักได้ในไฟละมุนบทที่หนึ่งงานเข้าพี่บุตรด่วนเลยค่ะพี่เอเรียกหาพี่ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะลมออกหูเชียวค่ะหญิงสาวร่างบางสูงโปร่งดุจนางแบบที่เพิ่งก้าวเข้ามาในสำนักพิมพ์พาวฟ้าต้องชะงักอาการก้าวเดินอย่างเร่งรีบลงพลางมองนาฬิกาข้อมือที่บอกเวลา 8:15 นาทีหญิงสาวขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางรำพึงขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยเรื่องด่วนอะไรกันแต่เช้ากิ๋งรู้ไหมว่าเรื่องอะไรท่านบรรณาธิการใหญ่ถึงต้องตามจิกพี่แต่เช้าแบบนี้กิ๋งก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่บุตรเห็นพี่เอพื้นเสียหงุดหงิดเข้าหน้ากันไม่ติดตั้งแต่มาถึงแล้วนะคะถามหาแต่พี่บุตรอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ยพี่รีบเข้าไปเถอะค่ะก่อนระเบิดจะมาลงที่พวกหนูอีกรอบนะคะ please โอเคเดี๋ยวก็รู้นะว่าเรื่องอะไรพลันหญิงสาวก็พาร่างแบบบางท่าทางปราดเปรียวในชุดกางเกงยีนเชิ้ตขาวบดรังดุม2 เม็ดบนเผยให้เห็นเสื้อสายเดี่ยวสีน้ำตาลลอมแดงใบหน้านวลงดงามหมดจดในตาคมปากนิดจมูกหน่อยผิวขาวระออผมยาวดำคลับสวยดุจแพไหมถูกปล่อยไว้ด้านหลังสะท้อนไปมาเวลายามที่เธอก้าวเดินตรงไปยังห้องบรรณาธิการของสำนักพิมพ์พาฟ้าอย่างรวดเร็วหญิงสาวเคาะประตูเล็กน้อยพอให้คนในห้องรู้ตัวก่อนจะเปิดและก้าวเข้าไปสวัสดีค่ะพี่เอไม่ทราบว่าหญิงสาวกล่าวได้เพียงนั้นคุณเอก็สวนกลับมาทันควันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนั่งลงก่อนสิบุตรเราคงต้องคุยกันยาวนิดนึงนะน้ำเสียงเรียบดูจริงจังเสียจนบัวบุตรนึกชงนท่าทางงานจะเข้าแล้วละสิเรายีบุตรมันเรื่องอะไรกันนะทำไมพี่เอต้องน่าเครียดขนาดนี้ด้วยตายแน่ๆเลยเราพระเจ้าช่วยลูกด้วยเถอะหญิงสาวครุ่นคำนึงเพียงนั้นแล้วจึงดึงเก้าอี้ที่หน้าโต๊ะคุณเอออกก่อนนั่งลงรอฟังอย่างสงบนี่คือข้อดีของบัวบุตรที่คุณเอ่ยปากชมนักหนาว่าเธอนั้นมีความสามารถในการควบคุมตัวเองในระดับที่เรียกได้ว่าดีเลิศคุณหยิบแฟ้มเอกสารวางลงตรงหน้าบัวบุตรพลางพยักหน้าให้เธอดูหญิงสาวเปิดแฟ้มนั้นขึ้นออกดูอย่างงุนงงเป็นแฟ้มประวัติชายหนุ่มคนหนึ่งที่จัดว่าหน้าตาดีมากว้าวไม่สิจากภาพที่เห็นตรงหน้าต้องเรียกว่าหล่อมากเลยทีเดียวคิ้วเข้มในตาคมผิวสีแทนมีรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากเอ๊ะนี่มันนายกุลสรณัตรัยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนี่นาหญิงสาวเงยหน้าขึ้นสบตาคุณทันทีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยมีงานสัมภาษณ์ท่านเลขานายกรัฐมนตรีเป็นสกรูปพิเศษสำหรับปักเนียบบุตรท่านจะให้เวลาเรา2 ชั่วโมงที่ทำเนียบรัฐบาลวันพรุ่งนี้บัวบุตรยังคงมองด้วยความสงสัยไม่คลายก็ในเมื่อปกติงานแบบนี้คุณมักจะให้พี่แป้มไปนี่นาเพราะเป็นมือสัมภาษณ์ประจำสำนักพิมพ์แล้วทำไมความจริงพี่จะส่งให้แป้มไปเหมือนคุณก็ทราบถึงข้อสงสัยของเธอแต่ว่าท่านเลขาท่านเจาะจงมาให้เป็นเราไปนะบุตรน้ำเสียงเรียบและมองมาที่หญิงสาวนิ่งอย่างค้นหาคำตอบคะว่ายังไงนะคะพี่บุตรเหรอคะ
หญิงสาวอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจใช่เรานั่นแหละพี่ยังสงสัยจริงๆเลยว่าเราน่ะไปทำความรู้จักมักจีกับท่านเป็นการส่วนตัวมาบ้างหรือเปล่าท่านจึงได้เจาะจงเป็นเรามาสักขนาดนี้เอก็ไม่นะคะพี่เอหญิงสาวรีบโบกมือเป็นพลวันยังไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำค่ะแค่เคยเห็นท่านบ้างแต่ก็แบบห่างๆเลยนะคะตามงานเลี้ยงสื่อมวลชนหรือไม่ก็เวลาที่ต้องไปตามข่าวภารกิจของท่านนายกนั่นแหละค่ะหญิงสาวปฏิเสธออกไปด้วยความบริสุทธิ์ใจพลางนึกแล้วจะยังไงกันล่ะเนี่ยเคยเขียนแต่บทวิจารณ์ยังไม่เคยสัมภาษณ์ใครเลยสักครั้งงานเข้าแล้วไม่ล่ะยายบุตรเอ้ยพี่เอจะให้บุตรไปจริงๆหรอคะบุตรยังไม่เคยสัมภาษณ์ใครเลยนะคะถึงไม่เคยยังไงคราวนี้ก็ต้องลองดูแล้วล่ะเอาเถอะพี่รู้ว่ายังไงบุตรก็ต้องทำได้พี่เชื่อนะว่าบุตรทำได้ในเมื่อท่านระบุชื่อมาซะขนาดนี้ไม่เป็นเราแล้วจะให้เป็นคนอื่นอีกหรือไงเอาล่ะนี่แฟ้มเอาไปอ่านซะทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติของท่านให้มากที่สุดเป้าหมายหลักคือสัมภาษณ์เกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิตการงานแล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลเด็ดๆบุตรก็เก็บมาให้หมดเลยก็แล้วกันค่ะพี่เอถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะหญิงสาวลุกขึ้นหยิบแฟ้มเอกสารเดินออกมาจากห้องบรรณาธิการอย่างครุ่นคิดพรุ่งนี้เหรอเนี่ย11 โมงถึงบ่ายแม่เจ้าเรามีเวลาอ่านรายละเอียดในแฟ้มนี้แค่วันนี้เท่านั้นเองแล้วนัดเย็นนี้กับยายอ้ำล่ะคงจะต้องโทรไปเลื่อนนัดแล้วล่ะสิหญิงสาวเดินกลับมาวางเอกสารไว้บนโต๊ะทำงานก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นกดหมายเลขที่ต้องการแล้วรอปลายสายอย่างใจจดใจจ่อสักพักหนึ่งจึงมีเสียงงัวเงียเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนมารับสายฮัลโหลอ้ำบุตรเองนะจ๊ะว่ายังไงจ๊ะบุตรโทรมาปลุกแต่เช้าทำไมฉันยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยเนี่ยหล่อนมีอะไรด่วนถึงขนาดรอเจอกันตอนเย็นไม่ได้หรออ้ำหรือพัชรธิดาศรัทธาธรรมนางแบบสาวสวยรวยเสน่ห์เซเลบไฮโซคนดังแห่งวงการบันเทิงไทยยามนี้บิดร่างไปมาอยู่บนเตียงนอนขนาดใหญ่พร้อมบ่นเสียงยาวเหยียดคือฉันขอโทษจริงๆนะเพื่อนรักพอดีมีงานด่วนเข้ามาน่ะพรุ่งนี้เช้าต้องไปสัมภาษณ์บุคคลสำคัญมากจริงๆนะฉันต้องเตรียมข้อมูลวันนี้ก็เลยว่าจะโทรมาเลื่อนนัดออกไปก่อนนะจ๊ะได้ยังไงยะหล่อนฉันนัดหล่อนมาเป็นเดือนแล้วนะยะจะมายกเลิกกันง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงไม่ยอมเด็ดขาดบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าบุคคลสำคัญของหล่อนนั้นน่ะใครอะไรจะมาสำคัญกว่าเพื่อนยะอีกตั้งนานกว่าคิวฉันจะว่างอีกอ่ะก็พี่เอน่ะสิให้ฉันไปสัมภาษณ์ท่านเลขานายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้แทนพี่แป้มอ่ะก็ไม่ได้อยากจะไปเลยนะแต่เห็นว่าทางโน้นเขาระบุเจาะจงมาว่าต้องเป็นฉันเท่านั้นว่าแต่อ้ำแกรู้จักไหมนายกรุณสรณตรัยเลขาท่านนายกรัฐมนตรีคนนี้อ่ะใครนะบุตรคุณกุลเลขาท่านนายกเหรอว้ายกรี๊ดบัวบุตรจำต้องเอาโทรศัพท์ออกห่างจากหูโดยด่วนด้วยเสียงกรีดร้องของเพื่อนสาวให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อนฉันบุตรแกรู้ไหมว่าเขาน่ะป๊อปปูล่ามากเลยนะในวงสังคมไฮโซอ่ะแซ่บมากบอกเลยสาวๆเขากรี๊ดกันจะตายไปหล่อมากขอบอกพัชรธิดาออกเสียงชื่นชมอย่างออกหน้าออกตาแต่บัวบุตรกลับตอบเสียงเหนื่อยกลับไปฉันเห็นแล้วพี่เอให้มาเป็นแฟ้มเลยเนี่ยต้องกลับไปอ่านอยู่นี่ไงล่ะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเลยยายบุตรนัดครั้งนี้ยังเหมือนเดิมแต่ที่ต้องเพิ่มเติมก็คือหล่อนเอาแฟ้มเข้ามาหาฉันด้วยอยากรู้อะไรเดี๋ยวฉันจัดให้พัชรธิดาตัดสินใจให้เสร็จสับจะเอาอย่างนั้นจริงๆหรออ้ำ
บัวบุตรย้ำเพื่อความแน่ใจก็ใช่สิถูกต้องที่สุดซิลโคชั้น63โรงแรมเลอบัวถนนสีลมตามนี้นะฉันจะนอนต่อแล้วเย็นนี้18:30เจอกันนะจ๊ะเพื่อนรักบายพร้อมกับวางสายไปโดยไม่รอคำตอบจากบัวบุตรเลยด้วยซ้ำหญิงสาวหันมองโทรศัพท์อย่างครุ่นคิดพังพึมพำกล่าวแม้เพื่อนจะวางสายไปแล้วก็ตามโอเคบายในเวลาต่อมากว่าบัวบุตรจะถอย BMW ซีรีส์3สีแดงเข้าที่จอดรถของโรงแรมเลอบัวก็ปาเข้าไป 16:40 นาทีแล้วทำให้ต้องรีบคว้ากระเป๋าและแฟ้มเอกสารอย่างเร่งรีบออกจากรถก้าวเดินแกมวิ่งไปที่ลิฟต์อย่างรวดเร็วหญิงสาวรอลิฟต์อย่างกระวนกระวายเมื่อลิฟต์เปิดเธอจึงก้าวเข้าไปในทันทีผลักเธอถลาเข้าไปชนกับชายคนหนึ่งอย่างแรงอุ๊บเสียงอุทานด้วยความตกใจแทบล้มลงไปจ้ำเบ้าแล้วเชียวดีว่าชายหนุ่มคว้าร่างของเธอไว้ได้ทันแต่แฟ้มเอกสารในมือก็หล่นโครมลงไปอยู่กับพื้นลิฟต์เรียบร้อยขอโทษค่ะขอโทษค่ะหญิงสาวละล่ำละลักโดยไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มเลยด้วยซ้ำตามองแฟ้มเอกสารบนพื้นที่มันเปิดหน้าชายในแฟ้มหลาทีเดียวเมื่อเห็นว่าหญิงสาวยืนได้แล้วชายหนุ่มจึงก้มลงเก็บแฟ้มเอกสารขึ้นมาหยุดเล็กน้อยและปิดแฟ้มลงยื่นให้หญิงสาวด้วยอาการอมยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยหญิงสาวรับเอกสารมาพร้อมกล่าวขอบคุณและเงยหน้าขึ้นมองหน้าเขาขอบคุณค่ะโอ้พระเจ้าเขาเหมือนคนในแฟ้มมากยังไม่ทันที่หญิงสาวจะเอ่ยคำใดออกไปอีกยินดีครับผมขอตัวก่อนนะครับต้องรีบไปพบท่านนายกแล้วพรุ่งนี้พบกันนะครับแล้วชายหนุ่มก็เดินออกจากลิฟต์ไปโดยที่หญิงสาวยังอ้าปากค้างอยู่ตรงนั้นโอ้พระเจ้าวันนี้มันวันอะไรของฉันเนี่ยยายบุตรเอ้ยงานเข้าทั้งวันเลยเชียวแล้วพรุ่งนี้โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยอับอายขายขี้หน้าเมื่อหญิงสาวขึ้นไปถึงที่นัดหมายกวาดสายตามองหาเพื่อนสาวเห็นพัชรธิดาโบกมือให้ไหวๆทำไมช้านักละบุตรรถติดมากสิอ้ำอย่าลืมนี่มันสีลมนะยิ่งตอนเย็นด้วยว่าแล้วก็ถอนใจเฮือกใหญ่ฉันหิวมากจนจะกินช้างได้ทั้งตัวแล้วเนี่ยสั่งอาหารมาก่อนเลยอ้ำโอเคได้พัชรธิดาจัดการสั่งอาหารเรียบร้อยจากนั้นจึงหันมาถามบัวบุตรไหนฉันขอดูแฟ้มหน่อยแกได้อะไรมาบ้างนี่เอาไปเลยเมื่อกี้ฉันงี้หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเพราะอีตาคนนี้มาทีหนึ่งแล้วว่าไงนะก็ฉันรีบไงวิ่งเข้าลิฟต์ไปไม่ดูตาม้าตาเรือซัดโครมเบลอเข้าให้กับอีตาคนนี้น่ะสิวิ่งชนเขาแกยังหน้าแตกอยู่เลยเขาเห็นรูปในแฟ้มด้วยคงรู้แล้วว่าฉันเป็นใครเขาบอกว่ายินดีครับผมขอตัวก่อนนะครับต้องไปพบท่านนายกแล้วพรุ่งนี้พบกันนะครับแกคิดดูสิแล้วพรุ่งนี้ฉันต้องไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยนะโอ้ยอยากจะละลายหายตัวได้ไม่อยากจะนึกเลยคิดมากนะบุตรเขาก็สุภาพดีนี่นาคงไม่มีอะไรหรอกฉันนะยังอยากจะวิ่งชนเขาเหมือนแกบ้างเลยไม่พูดเปล่าพัชรธิดาทำในตาลอยชวนฝันแบบฟินสุดๆให้ดูอีกต่างหากบ้าน่ะฉันอายเขาจะแย่ว่าแต่ไหนเล่ามาสิเขาเป็นใครอะไรยังไงเล่ามาเลยฉันต้องการข้อมูลไปทำงานพัชรธิดาสายศีรษะพร้อมบอกกินก่อนดีไหมแกอาหารมาพอดีอิ่มแล้วค่อยว่ากันนะโอเคก็ได้หลังจากรับประทานอาหารผ่านไปจนอิ่มหนำสำราญสองสาวจึงรวบช้อนก่อนสั่งสกายพันธุ์มาตบท้ายเอาล่ะได้เวลาเป็นงานเป็นการแล้วฉันจะเริ่มแล้วนะพ
พัชรธิดาบอก บัวบุตรพยักหน้าส่งเสียงในลำคอพัชรธิดาจึงกล่าวว่า คุณกรุณสรณไตรัยเป็นพวกลูกหลานผู้ดีเก่าไม่ใช่เศรษฐีใหม่ไฮโซคุณปู่เป็นนายทหารเสรีไทยส่วนคุณพ่อคืออดีตรัฐมนตรีต่างประเทศท่านสอนสรณไตรัยมารดาคือคุณหญิงรดาสรณไตรัยพวกนี้รวยจริงสมบัติเก่ามากมายแถมคุณหญิงรดาเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ระดับแนวหน้าโครงการรดาคอมเพล็กซ์นั่นปะไลส่วนคุณกุลสรณไตรัยเองก็เป็นหนุ่มหล่อการศึกษาดีจบ MBA จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศสหรัฐอเมริกาครอบครัวนี้อยู่ในแวดวงการเมืองมาตลอดหลังจากคุณกุลกลับจากอเมริกาก็ช่วยท่านสอนทำงานที่ทำเนียบตลอดเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวของท่านสอนหลังจากคุณพ่อเสียไปเนื่องจากเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันคุณกุลก็กลับมาบริหารงานที่บริษัทระดาคอมเพล็กซ์อยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ถูกท่านนายกร้องขอให้มาช่วยทำงานด้านเลขาให้ท่านเพราะว่าเคยเห็นฝีมือกันมาก่อนเพราะท่านนายกกับท่านสอนนั้นเป็นเพื่อนกันเรียกว่าหล่อรวยฉลาดคุณสมบัติครบถ้วนทั้งสาวเซเลบไฮโซต่างกรี๊ดกราดชะไม้ชายตาให้ตลอดเวลาแต่ดูเหมือนคุณกุลจะไม่สนใจจนเริ่มมีคนสงสัยในพฤติกรรมว่ารสนิยมทางเพศของเขานั้นเป็นอย่างไรกันแน่บัวบุตรนิ่งฟังอย่างตั้งใจแล้วเขาไม่มีแฟนหรือควงใครให้เห็นบ้างเลยเหรอเท่าที่เห็นมีอยู่คนหนึ่งที่พยายามจะพิชิตหัวใจของคุณกุลอยู่เป็นไฮโซชื่อดังชนะนามเอรยาภักดีกุลเป็นลูกเพื่อนของคุณหญิงรดาเข้านอกออกในบ้านคุณกุลได้ตลอดเวลาเหมือนจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กหล่อนเรียกตัวเองว่าเอรี่และพยายามเป่าประกาศไปทั่วว่าเป็นคนรักของคุณกุลแต่เวลาใครถามเรื่องนี้ฉันเห็นคุณกุลเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันครับพัชรธิดายักไหล่เล็กน้อยก็แค่เนี้ยไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีประเด็นอะไรให้สะดุดเลยเหรอแล้วพรุ่งนี้ฉันจะได้อะไรกลับมาไหมเนี่ยว่าแล้วบัวบุตรก็ถอนใจเฮือกใหญ่ได้อะไรมาไหมเนี่ยฉันไม่รู้นะแต่ว่าแกอย่าเอาหัวใจไปทิ้งละกันฮ่าฮ่าฮ่าพัชรธิดาหยอกล้อบัวบุตรอย่างขบขันหญิงสาวค้อนเพื่อนสาวเสียวงใหญ่ก่อนจะบอกว่าแกเคยเห็นฉันหลงรักใครหรือไงไม่เคยอะแต่ว่าหนนี้นะอาจจะไม่รอดพัชรธิดายังคงหมายมาดแหมอย่ามาแซวเลยอ้ำก็กรี๊ดคุณกุลเขาอยู่ไม่ใช่หรอสนใจไปด้วยกันไหมล่ะไม่ได้อย่าพรุ่งนี้ฉันมีงานตั้งแต่เช้าจะบินไปภูเก็ตดังนั้นโบบุตรจึงชำเลืองดูนาฬิกาข้อมือซึ่งบอกเวลา 21 นาฬิกาโอ้โห3 ทุ่มแล้วไวจังงั้นเราแยกย้ายกันเลยละกันนะอ้ำฉันต้องไปตั้งประเด็นคำถามที่ต้องถามเขาอีกคืนนี้ต้องดึกแน่ๆเลยพัชรธิดาจึงพยักหน้าพร้อมเรียกพนักงานมาเก็บเงินแล้วจึงพากันเดินออกมาจากสถานที่แห่งนั้นจบบทที่1แล้วพบกันใหม่ในบทที่2ของไฟละมุนชื่อตอน 11 นาฬิกาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้นะคะเมื่อคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ทราบก่อนใครสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ